มันหลอกล่อให้ลูกหลงทางหัวเราพ่อเดินหยบไส้ติ่งไม่ต้องการพ่อมากก็ได้ไส้ติ่งคิดมันสิลูกคิดแบบมันมากแต่ดูเหมือนลูกมันจะคิดได้ลูกไม่ทันแล้วล่ะเธอติดหัวซ้ำอีกไส้ติ่งคิดเองมากมีสมองไหมลูกท่านหมอกแกงรอเลยไหมลูกเอ้าทำไมล่ะไส้ติ่งเขาหมอกแกงหมดแรงเลยเหรอลูกเป็นลูกหัวไม่จิกทำไมเอาละช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วลูกโชว์ท่าเด็ดลูกกูอยู่ไหนท่าเด็ดลูกท่าเด็ดตั้งท่าเอาไว้มันมาแล้วตั้งท่าชื่อท่าเป็นมงคลแล้วเกิดลูกดูลีลาที่เรียนสิแล้วมาดูลีลาลูกเรา